สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีครับบยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอเย่ยเย่เย่เย่เอาล่ะทุกคนเอาละนี่อืมคือการเอาละทำ recap EP 7ของ Dare You to Death ไขคดีเป็นเห็นคดีตายนะจ๊ะใช่ไม่ใช่ใช่ใครวันนี้เราเห็นอยากละเราเห็นหน้าแวบๆมานิดหนึ่งใช่นิดหนึ่งคือซีนนอกจากซีนเห็นหน้าแล้วจังหวะการโครงพูมันดใช่เนาะนี่จังหเธออยากวะการเห็นหน้าชัดๆไหมยังไง เธอลองซูมกรอบนี้ดูเอาโทรศัพท์ซูมดู แรงมากแรงมากขนาดฉันเองยังมิดตามมิดไม่ทันเลย พวกเธอมิดจี้มากอ่ะ คือคืไม่อฉันยังอย่าลืมตามสิช่วงนี้ป้าไม่ทันเขากำลังฮิตเลยอ่ะมิจจี้กันอยู่เราก็ต้องมิจจี้ตามไปด้วยสิอืมแหเขามเหรอช่วงนี้ฮิตก็เหรออืเออฮิตสแกมเมฮิอร์เหรอตมิจจี้เหรอฉันยังอ๋องงเลยว่าอะไรวะพระซูมอะไรวะอยู่เลยอ๋อ เจอเลยเดี๋ยวฉันขอซูมก่อนฉันขอซูมเห็นไหมเจ๊ ไม่แต่ต่อถ้าถึงเห็นเราไม่ ละ QR โอ้ย ถึงเราไม่ได้ซูมซีนนั้นน่ะแต่ด้วยน้ำเสียงแล้วก็จังหวะการพูดตอนใช่ที่จะนางใช่จัดการไทม์อยู่อ่ะชื่อไทม์บอไทม์ ใช่เออไทม์มันคือสำเนียงซุงซิงเลยอ่ะอืม แต่ก็เชื่อหูไว้หูนะเพราะวันนั้นฉันยังจำเสียงเป็นชิมอนอยู่เลยเสียงพี่ปอ EP ที่แล้วแต่ EP เนี้ยจริงๆนะจังหวะการพูดอ่ะจังหวะการออกเสียงอ่ะมันคือซุงซิงอ่ะ แล้วใช่สายแต่มันตาที่อยู่ก็แปลกภายใต้หมวกแว่นไอเนี้ยแมสเนี้ยยังไงก็ซุงซิงที่ที่โรงพกว่าที่ว่ายาบาลใช่ไหมเออที่โรงพยาบาลไม่แต่มันแปลกมันแปลกตรงไหนรู้ไหมที่แปลกตรงที่ว่าปกติแต่ถ้าคนร้ายแล้วเนี่ยมันจะมาเป็นอีโม่ที่ใส่หน้ากากเป็นไฟไง อืจูมกเดินเข้าโรงพยาบาลมามันจะเข้ามาได้ไหมล่ะถ้าใส่ชุดแบบนั้นมาแล้วคืออย่าลืมนะว่าเขาเป็นหมอไม่แต่อันนี้คือละเอาใช่โรงพยาบาลวันบอกผิดลุงว่าเขามันก็ต้องมีความมันก็ต้องปเป็นไปได้ระมาณเนี้ย ที่เขาจะไม่ใส่หน้ากากนั้นเข้ามาเพอืราะมสถานที่คนมันเยอะคุณใส่หน้ากากนั้นมาโอ้โดนอีรปภรวบตั้งแต่ข้างหน้าไม่แล้วค่ะแต่เอาจริงๆนะโรงพยาบาลใส่ฮูดดี้คลุมหัวก็ประหลาดแล้วแหละเอาแล้วเอโรงใช่อแล้วโรงพยาบาลเนี้ยคือตำรวจเฝ้าด้วยไงคือมันจะ อื obvious มากไม่มได้แต่ตำรวจก็นั่งถ่ายติ๊กต็อกอืมดีคือถ้าฉันนะตำรวจเป็นหมอซุไม่เต็มอยู่ด้วย งซิงนะ กำลังถ่ายติ๊กตอกลงอยู่เลยคือถ้าฉันเป็นหมอซุงซิงฉันจะเดินมาเฉยๆเพราะว่าเป็นหมออยู่แล้วไงเดินในโรงพยาบาลปกติไม่ใช่เขาอยู่แต่อันนี้อย่าโรงพยาบาลอื่นลืมนะว่าสังเกตเขาไม่เป็นเอาเหรอไอ้นี่นะแพทย์นิติเขาเวไม่ได้อยู่ชนะจ๊ะโรงพยาบาลใจเย็นนั้นไงแล้วอืมเหตุผลอะไรล่ะที่จะเดินมาปลอมตัวโถูมาอย่างเงี้ย กไม่เดินมาบอกว่าอ๋อนู่นนี่นั่นอะไรมาว่าไปไม่รู้คืออ่ะไม่ดูไม่ทรงแล้วอ่ะเขาอาจจะยังไม่ได้ตั้งใจที่จะมาฆ่าเจอาจจะแค่เอาจดหมายมาให้หรือเปล่าหรือไม่ก็มาดูทรงเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเจได้จดหมายหรือยังใช่ปะอืมยังเออยังไม่เห็นยังไม่มีซีนเฉลยว่าได้หรือยังตอนเนี้ยคือเรารู้หมดแล้วเนาะว่าแชมป์กับเชอรีนก็ได้แล้วเหลือเจคนอ๋อเดียวที่ยังไม่รู้ว่าใช่ได้จดหมายหรือยังเพราะฉะนั้นเนี่ยดูก็นั่นแหละความเป็นไปได้แล้วเนี่ยเจหรือเปล่านั่นแหละคือถ้าอาจคือถ้าเป็นฉันน่ะก็ยังยืนยันกันเดิมว่าถ้าฉันจะมาเอ้ยแล้วสาดคำถามสาดคือส่องหรือทำไมว่าเอาจคุณดหมายมาให้อ่ะทำไมคุณหมอซุงซิงถึงต้องยอมทำให้ขนาดนี้ให้เจส่วนตัวนะอืมมองว่าเจจะไม่ได้จดหมายและเจจะไม่ถูกทำร้ายเพราะว่าถ้าเรามองว่าเคสเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะไอ้คนที่มันถูกจัดการเนี่ยคือคนที่เกี่ยวข้องกับปุยฝ้ายทั้งหมดเคยทำร้ายปุยฝ้ายทั้งหมดแต่อืมเจอืมน่าจะเป็นคนที่ปุยฝ้ายชอบจริงๆเพไม่ลุง ราะดูจากมาสายเจ๋งว่าตาเยินแค่เมาถ้าจะมองทางป้าถ้าจะมองในมุมเดียวกับป้าลุงว่าเจมันไม่ได้เป็นคนทำร้ายปุยฝ้ายไงเพราะว่าอืมถ้าเราเห็นในกล้องในคลิปนั้นน่ะอืมปุยฝ้ายปุยเป็นคนฝ้ายมันเป็นคนเริ่มอืมแต่เจมันก็คือเขาเรียกอะไรนะตามน้ำไหลตามน้ำไปอ่ะก็แล้วคือมันไม่ได้มีการทำร้ายแต่ถ้าคนอื่นๆเห็นป่ะพาไปอืทำแท้งบ้างมล่ะไปเอาแล้วแฟนไปแย่งแฟนนางบ้างล่ะถ่ายแล้วเจสรุปคือขายบ้างล่ะเจเองก็ไม่เคยรับรู้ว่าปุยฝ้ายทองเนาะใช่ อืมแล้วแต่ลุงอ่ะยังฉุกคิดทฤษฎีเมื่อกี้อะที่บอกว่าที่เชอรีนพูดว่าปุ๋ยฝ้ายเป็นคนเสนอว่าอยากจะเล่นแบบเนี้ยกินอืมยานอนหลับแบบแกล้งตายอ่ะฉันว่านางตุยจริง ลุงก็เลยว่าหรือว่าจริงๆแล้วนางร่วมมือกับหมอซุงซิงไงเนี่ยลุงยังทิ้ง
แล้วซุงซิงเป็นอะไรถึงมาชันสูตรแค่ศพแรกศพเดียวไงฉันว่าส่วนตัวฉันนะฉันน่ะเห็นมาจากลุงอ่าฉันว่านางอ่ะเล่นกันจริงแล้วพลาดตุยจริงก็เลยต้องรีเวิร์สโดยการบอกใดๆแบบนี้ออกมาลุงอ่ะกลับคิดว่านางจงใจที่จะเล่นอันนั้นเพื่อที่จะลีฟให้ตัวเองอ่ะตายแล้วมันจะได้เกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นมาแล้วไปตามจัดการแล้วทีอย่างนี้เหรอแล้วทีเนี้ยคือปุยฝ้ายกับอืมซุงซิงอะอาจจะเป็นอะไรกันก็แล้วแต่ซัมติงพี่น้องญาติกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปรู้ความชั่วร้ายที่ปุยฝ้ายโดนมาจากหรืออาจอีแก๊งจะเป็นแฟนอีกก้อนนี้ คนหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอไม่รู้ไงแล้วทีเนี้ยก็คือเลยร่วมมือกันเพราะว่าอย่างที่บอกแหละพอทฤษฎีไม่ทฤษฎีชันสูตรปุยฝ้ายอ่ะคือหมอซุงซิงเป็นคนชันสูตรคนอืเดียวมเลยแล้วก็เราไม่เห็นตอนศพที่แบบว่าที่อะไรนะที่โรงพยาบาลอ่ะที่ห้องเย็นอ่ะเราไม่เห็นเลยแต่คนอื่นน่ะยังมีบ้างเนาะไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้แล้วคนอื่นอ่ะเห็นสภาพการตายคือมันตายแน่ๆอะ แต่ตัวปุยฝ้ายไม่หรอกเองอ่ะมันกินยาเนาะอ๋อแล้วคนที่จะพิสูจน์ได้ว่ามันตายจริงอ่ะก็คือมีแค่หมอที่จะสามารถตัดสินได้ว่าตายอ่ะแต่อย่างคนอื่นๆน่ะมันตายเพราะว่ารถทับขาดโดนแทงอย่างเงี้ยเห็นสจะภาพแค่นั้นบอกว่าก็รู้เลยว่าตายอ่ะพลิกสุดท้ายคือมันเนื่องจากปุยฝ้ายตุยตั้งแต่1/1ของ EP 1เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ถูกโพลไว้แล้วก็ซ่อนไว้ตลอดทางเอแล้วก็โผล่อีกอทีตอนสุดท้ายเงี้ยเหรถูอกมาโพสต์อีกทีตอนสุดท้ายว่าเขาสองคนร่วมมือกันเพื่อที่จะคือจัดไม่การล้าแล้ว งแค้นในแก๊งนี้ แล้วคนที่มาพาปุยฝ้ายไปโรงพยาบาลนิติเวชอะเขาก็ต้องรู้สิว่าตุยก็ตัวหรือไม่ตุยไม่ก็ตัวหมอก็คือซุงซิงไงคนที่เราชันต้องซิ่งมาสูตรเองเลยเหรอคือหมอใช่วันนั้นซุงซิงมาที่เกิดเหตุเลย อืแล้วบอกมว่าตุยแล้วก็พาไปนิติเวชไงแล้วก็เป็นคนพาไปเองด้วยแล้วก็เป็นคนจัดการทุกอย่างว่าเอ้ยตุยด้วยสาเหตุไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยชันสูตถ้ารเองอย่างนั้นอ่ะถ้าที่ได้ลุงเป็นจริงอ่ะมันก็พอจะมีหลักฐานที่คุยได้เช่นทำไมแม่ถึงยังไม่เคลียร์ห้องปุยฝ้ายจะได้ไหมที่ไปหาแม่แล้วแม่อืบอกว่าแม่ยังไม่เก็บมยังไม่จัดคือแม่ยังอืไม่จัดการมอะไรเกี่ยวกับอืมปุยฝ้ายเลยก็คือปล่อยไว้เหมือนเดิมทุกอย่างอืมอืมคือมาถ้าอย่างนั้นลุงมาแอบฉุกคิดได้ด้วยประโยคของเชอรีนเมื่อกี้ไงว่าปุยฝ้ายเป็นคนบอกว่าให้มาเล่นแบบนี้ซึ่งพออยู่ๆก็อยากจะมาเล่นการแกล้งตายอ่ะ อืมหรือปุยฝ้ายนางบ่มคือนางมาอยู่ในแก๊งนี้แล้วนางบ่มความแค้นเจ็ดเออแค้นไว้ในอะไรอย่างนี้ใจนี่เหรอนางอาจจะโดนกระทำมาตลอดแต่นางเก็บไงหรือไม่ก็ตอนก่อนหน้านี้คิดว่าเพื่อนหวังดีการพาไปทำแท้งการนู่นนั่นนี่อาจจะคิดว่าเป็นการหวังดีแต่สรุปสุดท้ายแล้วมันเป็นแผนของพวกมึงหมดเลยอาจจะไปรู้มาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นถ้างั้นฉันเดาแบบนี้ว่าคนที่ก็คือซุงซิงหมอซุงซิงเนี่ยเป็นคนส่งการ์ดอะคนแรกอืมให้ปุยฝ้ายก่อนเพื่อชวนปุยฝ้ายทำเรื่องนี้อย่างที่ลุงบอก เพราะว่าที่เขาบอกว่าลองตายดูสิแล้วอันนู้นนี่นั่นจำได้ไหมแล้วจะไม่รอดแล้วจะไม่ตายอย่างเงี้ยอ๋อจุกจะหมายถึงว่าจริงๆไม่ได้ร่วมมือหรอกแต่เป็นจดหมายใบแรกที่ได้ที่ได้แล้วพอได้มาปุ๊บแล้วอาจคันนี้ยจะเลือกแดทางงอย่างนี้ปุยฝ้ายโอเคอ่ะอย่างเงี้ยเหรอไม่ปุยฝ้ายอาจจะแบบไหนอะไรลองดูซิอ่ตายแล้วมันจะเป็นายังไงนู่แดนนี่แล้วก็อืมปุยฝ้ายเล่นแดก็คือลองก็คือแกล้งตายลองตายดูสิก็คือลองดูใช่ใช่ก็ไม่แต่ว่าไม่ได้แต่ว่าแค่ประตายจริงเด็นคือก็ยังต้องหาจุดเริ่มของเคสอยู่ดีไงถ้าว่าแล้ถ้าวสมมติอย่างนั้นแล้วทำไมหมอถึงมาทเออถ้าอย่างนั้นนะป้าเสนอทฤษฎีใหม่ำว่าว่าปุยฝ้ายยังไม่ตุยอืมอืมแต่ปุยฝ้ายไม่ใช่คนดี อืมอืมถูกไหมแล้วหมอซุงซิงเนี่ยตั้งตัวคืออาจจะเห็นอีแก๊งเนี้ยมันชั่วมันเป็นคือเป็นสารเตี้ยขึ้นมาอืมแล้วอ่ะแล้วเริ่มจากปุยฝ้ายก่อนแล้วก็จับปุยฝ้ายมาก็คือให้ปุยฝ้ายแกล้งตุยก็คือส่งจดหมายนี่แหละมาแล้วคือปุยฝ้ายรับแดไปด้วยกันลองตามดูก็คือลองแกล้งกินยาดูแล้วหมอซุงซิงก็เอาปุยฝ้ายไปแล้วให้ปุยฝ้ายอ่ะดูจุดจบของเพื่อนทีละคนทีละคนคือสองคนนี้ไม่ได้ดีกันที่อะไรป้าแบบนั้นที่หมายคือหมอกับปุยฝ้ายไม่ได้ดีกัน เหรออ๋อป้าคิดไปในเวนั้นทฤษฎีเออแต่นั้น อีหมอคราวเนี้ยยิ่งจิตเข้าไปใหญ่เลยนะ แต่อีหมอคราวเนี้ยยิ่งจิตเข้าไปใหญ่คนที่เลยนะเจอ่ะ อืมทำไมเจถึงยังรอดส่วนตัวเดาว่าตอนที่วันเกิดเหตุอ่ะอืมปุยฝ้ายอ่ะโน้มเจลงมา
อันนั้นอาจจะบอกเจแผไม่ทนกับเจไว้ว่าแบบเจเดี๋ยวเป็นแบบนี่นู้นนี่นะ ไปอีกทฤษฎีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเจอ่ะก็เลยเหมือนตัวเองกำความลับสเป็นงสักอสัยอาจย่างแต่ไม่ยอจะสงสัมบอกยหรือเปล่าอาจจะสงสัยหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้อ่ะฉันเดาว่าเจคือถ้าอ่ะมีเหมือนมองถึงกำความลับแรงจูงสักอย่างคือถ้ามองถึงแรงจูงใจว่าถ้าเป็นคนนอกกลุ่มมาทำอ่ะไอทฤษฎีลุงอ่ะลุงยังพอมีความเป็นไปได้ว่าเขามาล้างแค้นแทนปุยฝ้ายได้อ่ะเหมือนประมาณว่ารู้ว่ามึงมาทำกับปุยฝ้ายขนาดเนี้ยแล้วแต่ถ้าเกิดว่าทฤษฎีสารเตี้ยอย่างที่ป้าบอกอ่ะคือหมอมันจะไปรู้ได้ไงล่ะว่าอีแกงนี้ทำอะไรมั่งอ่ะอ้าวคือรู้ทุกเรื่องอันเนี้ยหมายถึงว่ารู้ละเห็นเอียดละออทุกเรื่องอ่ะเห็นกับลุงนะเพราะว่าคือเราหาโมทีฟของหมอไม่ได้ถ้าหมอไม่รีเลทกับใครสักคนในอืนี้ม ลุงแล้วอยู่ดีเลยคิดว่าๆหมอจะกลายมันต้องมีเป็นหมอโรคแรงจูงใจจิตเหรอที่ออย่างแบยู่ดีบเนี้ยแบบๆมาทำอะไรคล้ายๆทฤษฎีลุงอ่ะอาจจะไม่เอใช่ปุยอฝ้ายหรืออาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมองในมุมที่แบบว่าเราได้เบาะแสมาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นหรือว่าทางปุยฝ้ายนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาล้างแค้นแทนอ่ะคือเป็นเหตุล้างแค้นแทนอ่ะแต่แต่หรือคิดว่าว่าหมอซุงหรือว่าหมอซุงซิงหึงหวงเจเปลี่ไม่ยนคู่แต่คือแม่งเลย เอางี้นะป้าจะดีเฟนต์ป้าจะดีเฟนต์มา ที่ต้องบอกถ้าที่ถ้างั้นฉันจะขอเราเดาแรงจูงใจของหมอซุงซิงก่อนในเคสฉันเดาว่าหมอซุงซิงอ่ะน่าเดานะว่าเป็นอีกคนรักหนึ่งของปุยฝ้ายซึ่งเป็นพ่อของเด็กในท้องปุยฝ้ายที่ปุยฝ้ายไปทำแท้งอ่ะได้เจ๊คิดอย่างนั้นอืมฟังนะคะฟังเอาค่ะจะมาฉันจะละเรื่องเนี้ยเราอย่าลืมตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เขาเล่ามานั่นคือซองเจอืมนะฮะอืมซองเจเนี่ยเป็นพ่อค้ายาอืมถูกไหมฮะอืมอ่าแล้วก็มีความพัวพันเกี่ยวข้องกับอีเด็กแก๊งนี้ถูกไหมฮะอืมอีเด็กแก๊งนี้ตอนมันตุยมันมีเคตามีนถูกไหมฮะ เอออืมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันกำลังมองว่าตัวของหมอซุงซิงเนี่ยที่เราปักใจว่าเป็นหน้ากากเนี่ยน่าจะเคยสูญเสียหรือน่าจะแบบมีอะไรบางอย่างที่อีขบวนการค้ายาไปเกี่ยวข้อง อืมเช่นอืมสูญเสียคนที่รักไปจากยาเสพติดหรืออะไรหรือเป็นหมอที่เห็นแบบการสูญเสียจากยาเสพติดมาเยอะจนตั้งตัวเองขึ้นเป็นศาสตร์เตี้ยแล้วแบบเหมือนกับอาจจะแบบเฮ้ยพยายามจะร้องเรียนพยายามทำอะไรแล้วแต่ทำอะไรอีซองเจไม่ได้ทำอะไรกับอีแก๊งค้ายาไม่ได้นึกออกปะอืมคือเหมือนกับพยายามจะสู้ตามกระบวนการแล้วแต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรอีแก๊งค้ายานี้ได้เพราะมีอิทธิพลนางก็เลยอืมอาจจะจับพัดจับผูมาอินโวกกับอีเด็กกลุ่มนี้หรือรู้จักเด็กกลุ่มนี้ขึ้นมาไง แล้วพอเข้ามาสืบตามเรื่อยๆเพื่อจะไปแบบจัดการอีซองเจเนี่ยมันก็เริ่มเห็นความชั่วของเด็กกลุ่มนี้นางก็เลยเข้ามาจัดการจากอีกลุ่มนี้คือเราตัดอีซองเจออกไม่ได้นะจากสอืมมการเนี่ยคือไม่ได้ถ้าไม่ได้ ป้าเมนชั่นอย่างเงี้ยมันถึงเห็นโมทีฟไงว่าอีหมอไม่ได้เป็นโรคจิต แต่ลุงกลับคิดว่ามันไม่ใช่แบบนั้นไงลุงก็จะดีเฟนต์เหมือนกัน ได้ ว่าอีซองเจอ่ะไม่เกี่ยวอะไรเลยอีซองเจเป็นแค่พ่อค้ายาอย่างเดียวเลยอ่ะซึ่งอือย่างมที่เราเคยคุยกันในอีพีที่แล้วลุงว่าอีหมออ่ะเป็นคนไปซื้อยาจากอีซองเจด้วยซ้ำยาที่แบบอีเคตามีนที่อยู่ในศพที่อยู่ในศพของแต่ละคนนู่นนั่นนี่อ่ะยาเสพติดที่เอามายัดปากอั่งเปาอ่ะชื่ออะไรไม่รู้ในเรื่องอ่ะ อืมจะมีเนี่ยน้ำกรดอะไรพวกนั้นอ่ะลุงว่ามันไปซื้อมาจากตลาดมืดซึ่งอีพ่อค้าคนที่ขายให้มันให้หมออ่ะก็น่าจะเป็นอีเนี่ยแหละอีซองเจนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยลุงว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวข้องในด้านนั้นมากกว่าอีซองเจไม่น่าจะมาเกี่ยวอะไรกับการฆาตกรรมอ่ะ รอดูว่าฉันเห็นด้วยใครจะเจอส่วนหนึ่งใช่ด้วยส่วนหนึ่งว่าซองเจไม่น่าเกลียวไม่น่าเกลียวไม่น่าเกี่ยว เกลียว ไม่น่าเกลียวอ่ะมีเราควบกล้ำด้วย ซองเจเนี่ยไม่น่าเกี่ยวซองเจนี่เหมือนแค่เป็นตัวหลอกเฉยๆฉันถามป้าก่อนว่าคนที่เป็นหมอชันสูตรอะปกติเขามีเคตามีนอยู่ในห้องตัวไม่ห้องไม่มีทำงานเขาอยู่ไม่มีแล้วปะเคตาไม่มีนมีเหรอใช้กับหมอดมยาค่ะ คือสารที่เป็นอนุพันธ์ของยาเสพติดทุกชนิดแม้แต่ยาทางจิตเวชเองอืมีมการใช้ต้องบันทึกต้องถ้าโดนหายใช้ต้องแจ้งความ ใช่อืมนี่ไงอืลุงก็เลยบอกว่ามมันจะใช้พวกนี้มันก็เลยต้องไปติดต่อตลาดมืด เพื่อให้ตามตัวเพื่อให้ตามเขาเรียกอะไรตามเส้นทางยากขึ้นอย่างเงี้ยอีซองเจก็คืออ่ะหามาเป็นแค่นู่นนี่ลุงว่าเป็นแค่เส้นทางอ่ะเส้นทางที่จะเพื่อที่จะสืบได้ว่าเออใครเป็นคนมาติดต่อซื้อของพวกนี้อืมกับมึงอ่ะอะไรอืมอย่างเงี้ยก็คือขนาดแบบเป็นไปได้
ดาซิแปมหายไปแอมนึงก็ต้องแจ้งความแล้ว อืมไม่หรอกเพราะว่าถ้าทฤษฎีของป้านะฉันกำลังสงสัยแล้วงงว่าสมมติถ้าหมอซุงซิงอ่ะมาเจอว่าเฮ้ยไอ้เด็กกลุ่มนี้มันมีปัญหานู่นนี่นั่นหวานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอืม แต่เป้าหมายหลักของเขาตอนแรกคืออีซองเจนะทำไมตอนเนี้ยเหมือนน้ำหนักของการแก้แค้นมาอยู่ที่อีเด็กกลุ่มนี้หมดเลยอีซอเอองเจเหมือนเออเบาๆผิวๆอ่ะใช่ใช่อันนี้เห็นด้วยกับจุกก็ได้อืมแต่ฉันก็ยังไม่แต่ฉันยังไม่ยอมแพ้ฉันฉันเปิดอ่ะกว้างมีไม่มันเป็นสมมุเราติแต่ละฐานที่ดีคนดีเฟนกันของป้าไปดีเฟนกันเป็นมาได้สมมุติฐานที่ make sense ขึ้นเพราะถ้าถามว่าอันแรกเลยถ้าไม่เอาสองแจเข้ามาใส่อ่ะหมมันอจะกมันลายเป็นหมอไม่มีแรงโรคจิตจูงใจอ่ะเนาะมันไม่มีแรงจูงใจหมอมันจะกลายเป็นหมออยู่โรคจิตอยู่แต่อยู่หมแต่ออยู่ก็มาฆ่าไอ้เด็กกลุ่มนี้อันเนี้ยคือประสาทแดกแล้วหรือก็คือใดๆแล้วแต่ว่าบเชิอกแต่อย่างญค่ะเงี้ยมันเชื่อมปุ๊บแล้วมันก็มีเหตุและอืมมีผล อืมเชิญโหวอ่ะตคนที่ท่านเลือกค่ะซึ่งแล้ว ไม่แต่วันนี้ถ้างั้นลุงอ่ะตัดเจออก100แล้วนะจากผู้ฉันว่าเจต้องสงสัยในมุมลุงนะหมายถึงส่วนตัวลุงตัดเจออกแล้วคือด้วยเป็การเล่นนผู้สมของโอมรู้ร่วมคิดฉันด้วยการเล่นของโอมฉันว่านางเป็นนางกุมความลับนางและกลุ่มรู้อะไรบาความลับงอย่างอืม คือสิ่งที่นางรู้อ่ะลุงว่านางรู้ว่าเพื่อนแต่ละคนน่ะไปทำหาเหวอะไรไว้บ้าง ด้วยแล้วนางก็รู้ว่าปุยฝ้ายยังไม่ตุยไงลุงไม่แต่ว่าถ้ามันจะมีอีพีหนึ่งที่เจเหมือนจะกลัวตายอ่ะแสดงว่าเจเองอืมมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำมาถึงกลัวตายขึ้นมานึกออกปะไม่หรอกป้าเอานึกสภาพป้าดิเจกโดนฆ่าอีจุกโดนฆ่าลุงโดนฆ่าคือฆ่าเลี้ยงคนในกลุ่มนี้แล้วจุป้าจะไม่กลัวว่าป้าจะโดนฆ่าเหรอ กูหอบเงินหนีอ๋อไม่ค่ะป้าไม่กลัวค่ะ กูป้าหอบ ไม่กลัวค่ะป้าเป็นคนบัญชาการค่ะ เพราะว่าคนฆ่าคือป้า ใช่ค่ะใครไม่ฆ่าไม่อารถ้าอย่างนั้ยานน่ะมันคือคนเพื่อนสนิทในกลุ่มค่อยๆตายไปทีละคนแล้วเรารู้ว่ามันตายเพราะฆาตกรต่อเนื่องมันไล่ล่ามาทีละคนทีละคนเป็นป้าไม่กลัวเหรอมันก็ต้องกลัวอยู่ดีป้าฉันสนิทกับเธอเหรอ ไม่หรอกอุ้ยแรงอุ้ย แรงตรงนี้ ไม่ฉันกำลังเดาว่าเจอ่ะรู้แค่ว่าปุยฝ้ายยังไม่ตุยแต่ไม่รู้ถึงบุคคลอ่ะ ชุดดโอ้ยก่อนจุกยังทฤษฎีที่ว่าโน้มคอเข้ามาเพื่อบอกว่าเดี๋ยวฉันจะแกล้งตุยนะจ๊ะอะไรอย่างงี้ำเธอฉันนี่แผนแบบนี้นะเธอเดี๋ยวฉันจะไม่จัดการค่ะฉันว่าอีกป้า ไอตอนโน้มคอฉันว่าได้กันนั่นแหละค่ะถูกแล้ว แต่คือเหตุผลที่ลุงบอกว่าลุงตัดเอออกจากผู้ต้องสงสัยนะเพราะว่าทฤษฎีที่ลุงบอกนั่นแหละคือซุงซิงมาล้างแค้นให้ปุยฝ้ายคือตัถ้าดเจงั้นฉันขอออกไปเลยเพิ่มข้อมูลเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งว่าเผื่อที่จะว่าคิดอะไรเพิ่มขึ้นเราสามารถเอาข้อมูลนี้เข้าไปด้วยได้ไหมที่ของคามินนะบอกว่าฉันผ่านอะไรมาเยอะแล้วเหมือนมีอะไรสักอย่างที่ป้าเคยเดาว่าคนรักตุยไปเพราะนี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะฉันว่าเกี่ยวกับแก๊งนี้เปล่ามันคือปมส่วนตัวที่เอคาอมินผลักตัวของเจดออกจากเจดวงพอหลังจากได้อีกใบนั้นเนาะอีจดหมาอืมยก็รู้คือไม่ได้อันเนี้ยรู้เกี่ยวกันอันนี้กับพวกนี้คืออันเขาแค่เนี้ยเห็นอยากปกด้วยกับป้าป้องคนรักคิดง่ายใช่อืมอืที่มนางพูดอาจจะเป็นปมคนรักเก่าอย่างที่ป้าบอกที่ลุงบอกอาจจะเป็นๆอืม คนรักเก่าบัดดี้เก่าครอบครัวหรือ อะไรอย่างเงี้ whatever ยใครอาจจะตุยก็ตามเพราะเรื่องการทำคดีกับนางอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เกี่ยวกับเคตามีนใดๆอย่างนี้ไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวเกี่ยวว่าไม่น่าจะแค่อยากปเกี่ยวกับกป้องอะไรพวกนั้นไม่น่าจะเกี่ยวกับว่าอุ้ยฉันเคยเป็นฆาตกรใช้เคตามีนมาก่อนอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรพวกนั้นไม่ใช่ ฉันผ่านอะไรมาเยอะแล้วเธอจะเกลียดฉันไหมอืมคือเขาผ่านมาเยอะจริงจนเขาสามารถสวีทกันต่อหน้าครามซีนได้ฉันงงต่อหน้าเอต่อหน้าอแชมป์ที่โดนมีดเสียบคออยู่ฉันงงไม่ใช่แชมป์ค่ะไม่ใช่แชมป์ค่ะแล้วแชมป์ยังอยู่ค่ะไทไทม์ม์ค่ะลูกไทม์ลุงไทม์ยังอยู่ค่ะคือ แล้วก็สามารถสวีทกันหน้าห้องแชมป์ได้คือค่ะเอาพูดตามตรงอีพีที่แล้วฉันเพิ่งชมไปเองว่าเอ้ยมันไม่มีซีนมันไม่อยู่ๆไม่ตัดมาสวีทในซีนที่เป็นซีนฆาตครามกรรมซีนเออเออกลับมาแล้วค่ะอยู่อีพีนี้โอ้โหอีนู่นยืนเลือดไหลโจ๊กโจ๊กโจ๊กอยู่มึงยังมาหึงหวงกันออกรถออกชาติมากเลยงงมากแล้วมีหมอแฟนฉันเข้าร่วมด้วยนะคะรอบนี้โอเคแฟนหรือป้าก็ได้ ได้หยวนหยวนพี่ปอนไปฉงชิ่งพี่แล้วไงปอนไม่อยู่ เออใช่ทำถึงบอกถูกต้องกันป้าประมาณเนี้ยคือมันขัดนึกออกปะอันนี้คือเราก็พูดกันความเห็นส่วนตัวเนาะว่ามันดูขัดอืมอารมณ์กับซีนแบบซีนเนี่ยคามซีนที่ป้าบอกเนี่ย
คือมันควรจะเป็นแบบการไปหาหลักฐานแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะไปเน้นตรงนั้คือนมากสิ่งที่กว่าทำได้ดีที่สุดในฉากนั้นคือแค่ส่งสายตาแล้วจบ อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ปากแจ๋วแดกดันกันโดยในแดระหว่างกกันไปการทำงานขนาดแดกนั้นดันกันไปแดกกันมันตลก ใช่เวลาไหมคือวะคือป้าว่าคู่เนี้ยคืออยู่ด้วยกันน่ะก็น่ารักแล้วคือฉากเล็กๆเช่นแบบตอนที่มาดูมาฟังคลิปใส่เสียงอะแล้วตู้สติกเกอร์อะไรเงี้ยคือเหมือนกับพอเช่นการฟังคลิปเสียงโอ้เป็นอยู่แต่พอมีคนเข้ามาปุ๊บดีดตัวออกเด้งอย่างเงี้ยมันน่าอะไรรักแล้เงี้ยวคือโอเคแล้ว มันไม่ต้องเสิร์ฟทุกซีนอ่ะ อืมอืมคือตรงนี้มันต้องเป็นสืบสวนสอบสวนนะเว้ยก็เน้นสืบสวนสอบสวนไปเลยให้อืมเขาแบบว่าช่วยกันแบบว่าเอาขมักเขม้นสองคนมันแค่นั้นมันก็มีแค่นั้นเราก็เห็นว่ามันเคมีแล้วนะอืมอืมช่วยกันตรงนั้นตรงนี้คนนี้ไปสังเกตเห็นตรงนั้นไอ้คนนี้ไปสังเกตเห็นเพิ่มตรงนี้เก็บหลักฐานจากตรงนั้นช่วยกันแบเอบเนี้ยอคือเอาจริงๆเสียดายซีนที่อีพี่พร้อมโดนมีดเสียบอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ๆกลายไปเป็นโปเก้อยู่ข้างหลังอ่ะ อ๋อไม่พี่บอลจะบอกว่านี่เห็นกูด้วย คือไม่แต่เสียดาซีนตอนย นั้นทำดีนะเราซียังแบบ ฆาตซีนนั้นโอกรรมน่าเคกลัวมากเลยนะเออนะเว้ยใช่ทำดีเออคือมากนะเราอุตส่าห์ชมซีนที่ฆาตกรมันอุตส่าห์สร้างแบบโอ้โหลูกลอกนู่นนั่นนี่ดึงเชือกดึงอะไรแล้วมีดเฮ้ยเสียบทำมาถึเข้าไปงมากนะ ถ้าเอาจริงๆถ้าเทียบว่าฮอ r ์ r ร r ฟิล์มอันนั้นคือถึงเลยใช่นะเว้ยลุงก็เลยแอคือมันเป็นบเสียดายความที่เรานิดนึงบอกว่าเอ้ยว่าโอ้โหอุตส่าอย่างห์สร้างเงี้ยนะซีนมาซะดีเลยเออ่ะสร้างซีนอมาซะแบบโหดมากอ่ะแต่กลายไปเป็นโบเก้ให้ซีซีนซีนเขาเรียกอะไรนะซีนหึงอ่ะอืมงงเสียซึ่งดายเอาจริงๆเสียดายอีกแล้วอ่ะ ซึ่งฉากเสิร์ฟฉากอื่นน่ะน่ารักชิบหายถูแล้วกมันพอนะสำหรับลุงนะมันพอพอดีแล้วนะซีนที่แบบว่าเวลาเขาใช่ไปปิกนิกกันอยู่ในฉันก็ชอบฉากใส่ไอ้ถ่ายตู้สติกเกอตู้สร์เลยอ่ะติกเกอร์น่ารักมาเอกออืมคือพอมันมาตรงนั้นปุ๊บแบบเสียลมณ์เลยอ่ะเป็นไงล่ะอาถรรพ์เลยไหมล่ะตู้สติกเกอร์ทันกันไหมคะอาถรรพ์ตู้ติ๊กเกอร์เใครไม่ออทันลองไปเกิดย้อนกลับไปเกิดตอนช่วงประมาณปี908090นะแล้วจะทันใครถ่ายในรูปตู้สติ๊กเกอร์กันเลิกกันทุกคน จริงคือถ่ายกับกลุ่มเพื่อนไม่เป็นไรแต่ใช่ถ้าเอถ่ายสองไม่เป็นไรคนเมื่อไหร่ถ่ายกับได้แฟนเรื่องเลยถ่ายกับแฟนปุ๊บอ้าวเลิกกันคือเลิกกันทุกคู่จริง ป้าเคยไหมฮะสมัยนั้นแถวบ้านยังไม่มีตู้ติ๊กเกอร์เลยค่ะแล้วตอนที่ตู้ติ๊กเกอร์ยังมีอยู่ก็ยังไม่มีแฟนค่ะตอนนนยังเด็กมากตู้ติ๊กเกอร์อยู่แต่ในห้างใหญ่ๆด้วยในสมัยนั้นนะตอนนั้นยังอยู่เขต 1ประธานโทษนะอุ๊ยคะสมัยที่ยังมีตู้ติ๊กเกอร์บ้านป้ายังไม่มี KFC เลยค่ะ บ้านลุงยังไม่มีถนนคอนกรีต จำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะตอนนี้มีตู้ติ๊กเกอร์อ่ะเวลาแม่มากรุงเทพมาเชงเม้งต้องให้แม่ซื้อ KFC คิ้วกลับไปที่บ้าน ตอนสมัยนั้นลุงผมยังสีแดงอยู่เลยเพราะว่าฝุ่นถนน อย่าเอาลูกแต่ตู้ลูกอย่าเอาลังเหรอตู้ติ๊กเกอร์เลยค่ะลูกลังอยู่เลยสมัยนั้นคือมารู้อาถรรพ์เนี้ยตอนที่แบบเริ่มเรียนติวอ่ะเริ่มเรียนติวเข้ามหาลัยอ่ะเราต้องไปเรียนตามแบบหัวเมืองอ่ะเหมือนป้าต้องไปเรียนหาดใหญ่อะไรเงี้ยก็จะแบบเพิ่งได้เห็นเนาะอืมเนี่ยแล้วพูดถึงซีนไอ้อย่างซีนที่เป็นหลังจากพ่วงกลับขึ้นน่ะอืมอันเนี้ยมันน่ารักมันใส่เข้ามามามันน่ารักไงแต่เธอมันไม่ควรที่จะไปแบบว่าอย่างที่มันเสียดายเอาจริงๆมันคือซีรีส์สืบสวนสอบสวนต่อให้มันมีโรแมนติกก็ตามมันไม่ควรจะมาผ่ากลางจังหวะใช่ที่แบบมันกำลังผ่าเกิอยู่ในนมันผ่าแบบเหมือนโดนยัดเข้ามันมาไม่ได้นั่นแหละอืมคือมันทะลุมันเสียกลางดายซีกล้องนน่ะเสียดายซีนเสียดายฉากที่เซตมาว่าการฆาตกรรมมันโหดเหี้ยมแล้วอืมมันไม่ใช้อะไรเลยกับซีนกับตรงนั้นอ่ะนั้นน่ะอืมมันมันเสีมันยดายมันปั้นเรามาจนกลัวเต็มที่แล้ว มันใชทำงาแต่น่มันไม่ทำงานสใช้ประุโยดชน์มันไม่ใช้เอาให้ประโยชน์เลยจที่สุดริงเออๆมันเสียดายจริงๆอย่างที่ลุงบอกเลยเสียดายว่าที่ต้องไปเป็นแบ็กกราวด์อ่ะๆคือเสียดาเนาะยอ่ะคือจะมาคือถ้าดูจีบกันหน้ารีแอคอะ หน้าไทมาม์ก็จีบกันหน้ากะไรอยู่ศพอ่ะเอาไม่เรารู้สึกว่ามันทำงานมากๆกับซีนนั้นแล้วใช่เขาใช่ทำงานต่อเนื่องตัวของใครนะผู้หญิงแซมมี่ใช่ไหมมาก็คือยังเออพระอืดใช่พระอมกับตรงนั้นน่ะคืออันเนี่ยนั้นน่ะโอเคมากเลยนะมันทำงานต่อเนื่องต่อใช่เนื่องต่อเนื่องเออต่อเนื่องตัวละแล้วคือมันก็ทำให้ตัวละครแต่ละตัวมัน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 ครบสมบูรณ์น่ะการเห็นการเห็นแบบสดแบบสดจเออริงๆอ่ะเออ แล้วมันเกิดรีแอคชั่นขึ้นเงี้ยมันมันโอเคเลยนะมันเห็นสดไม่เห็นสดแหละก็คือเลือดยังไหลโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเพิ่งเสียบเข้าไปเมื่อกี้อ่ะเออืมอ
มันมีอารมณ์อะไรพูดมาแล้วมาหึงยังเห็นหวงภาพกันเอาอยู่เลยจริงๆถ้าในชีวิตจริงมันมีอารมณ์อะไรมาหึงหวงกันน่ะแล้วตอนเข้ามาเห็นไหมทั้งสารวัตรทั้งผู้กองคือช็อกแบบช็อกหน้าอืเหวมออะอันนั้นน่ะโอเคคือเลยคือวันเนี้ยมันไดนามิกของเรื่องอะมันดีหลายซีนเลยนะมากอีซีนที่ไปในโรงพยาบาลล้างที่ลุงบอกว่าอยู่ทรานซิชันมันเป็นแบบว่าภาพอืมเสมือนจริงขึ้นมาอันนั้นเจ๋งมากเลยอันนั้นเลิศมากเลยอ่ะอันนั้นคืออันนั้นดีมากอยู่ๆก็แบบว่าอุ้ยมีคนมีนี่เดินเข้ามามีนั่นเดินเข้ามานู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคือป้าว่าซีนเนี้ยฉลาดเล่าเพราะว่าเขาเล่ามาตลอดเนาะว่าตัวคามินเนี่ยโคตรฉลาดเลยอืมแล้วหลายๆครั้งที่คนดูอะตามสมองคามินไม่ทันเอเว้ยออืมอันนี้เหมือนมันฉายออกมาจากสมองอะเนาะวื้มันฉายนออกมาเลยมันฉายอแล้วมันอกมาให้เราสวยเห็นเป็นภาพด้วยอ่ะใช่คือมันทำดีไงซีนนั้นน่ะคือชมเลยว่ามันดีคือเขาไม่ได้ใส่ภาพในหัวคามินมาให้เราดูบ่อยอืมเออให้เราคิดตามแต่เรื่องบางเรื่องคามินไม่ฉลาดเกินไปอืมจนคนดูเออะไม่อทันอืม มันต้องโปรเจกต์มาอย่างนี้แหละใช่กำลังดี ใช่อีซีนที่แบบว่าเอ้ยอยู่ๆก็ตรวจเจอรถของแชมป์ว่ามาจอดอยู่ตรงโกดังนี้แล้วอืมตามมาอืนู่นนั่นนี่มอืมแล้วตัดสลับกับอีซีนที่ฆาตกรคุยอยู่กับแชมป์ให้เราลุ้นอ่ะคือมันดีไงอืมเนี่ยคือถึงบอกว่าตรงเนี้ยมันดีมากเลยอ่ะที่เราลุ้นที่เราบางทีเราบอกอุ้ยไม่ใช่มันเกิดไปก่อนแล้วอันนี้อืเป็นมซีนที่เราเถียงกันเองอ่ะอืมว่าตกลอืมอืมงแชมป์ยังไม่ตุยใช่ไหมตำรวจมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยที่เนาะเราเถียงกันอ่ะคือมันตัดสลับจังหวะมันดีอ่ะ 95%เลยวันเนี้ยดีถูกมันตัดอืมสลับมาอู้ฉิวเฉียดแล้วมันทำเหมือนให้เราลุ้นไปกับซีนอะว่าอุ้ยมันจะไปช่วยทันไหมนะคามมันจะรอดไหมนะสรุปสุดอืมท้ายเออก็คือเข้ามาเห็นจังหวะที่แบบจึกแล้วอืมมันดีคือมันเสียดายตรงที่แบบเอ้ยอะไรอ่ะปั้นซีนมาซะดิบซะดีเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอืมมันแอบเสียดายแล้วก็มีเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นว่าคุณลุงขายของเก่าอย่างเงี้ยโผล่มายังไงก่อนถ้ามึงไม่มาตัดโซ่มันจะโผล่มาไหมเขามีกุญแจเจ๊ กุญแจ แล้วละ ก็ก่อนหน้านี้คือเขามีกุญแจ อันเนี้ยส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันแอบพิรุธเยอะแล้วอืมเหมือนจงใจเอาตัวลุงเข้ามาไว้ในนั้นเกิเอนเอาอจริงๆอันคือนี้แอบมันลุงมาจากไหนก็นี่ไงมันถึงได้ไงเอเพราะอว่าเพิ่งตัดโซ่เพิ่งตัดแล้วเข้ามาพโซ่เมื่อกี้ร้อมๆกันอืมแล้วไฟเปิดปิดคำถามจริงๆคือถ้ามันเป็นโรงพยาบาลถูกปิดไปแล้วว่าไฟจะติดไหมไฟนีแล้วออนน่ะจะติดไหมแล้วพวก HN ทั้งหลายก็คือวางแมะอยู่ตรงนั้นอะ เออแล้ว HN นี่ถึงไม่ได้บอกไงมีความเลอะเลยนะคะว่า1 เดือน HN มันคือหนีเหมือนแบบออกไปแผ่นดินไหวเมื่อกี้ไงหนีเหมือนแผ่นดินไหวมันเหมือนหนีแบบทันทีทันใดอ่ะเหมือนหนีเมื่อกี้อ่ะเหมือนแบบเอประมาณอว่ารู้ข่าวมาว่าเอ้ยเดี๋ยวตำรวจจะบุกคว้าแต่ของตัวเองแล้วก็แล้ววิ่งเลไม่น่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นแล้วมีบอร์ดเบิร์ดอะไรไม่หล่นเก้าแล้วอี้ไม่พังกระจาไม่แล้วแบบยอย่างนั้นมีผู้หญิงดูบอกผู้หญิงคนนั้นมาด้อมมองทำไมหนูไม่เก็บไปลูกหลักฐานพวกเนี้ยถ้าหนูนึกออกปะถ้าหนูเขามาถึแค่เข้าเขางที่แล้วเข้าไม่ได้ไงป้าเขามาด้อมลองอ๋อ ดูที่นี่เขาที่นี่เขาค่ะแล้วประเด็นคือทิ้งหลักฐานอะไรไว้ปุยฝ้ายกูงง คือคือถ้าไม่เขาเรียกว่าถ้าสมมุติว่าปุยฝ้ายยังมีชีวิตอยู่จริงๆแล้วปุยฝ้ายกลับมาจัดฉากโรงพยาบาลนี้ สมเหตุสมผอีกลได้เรื่องหนึ่งถูกไหมเออ่าอือมหรือคุณลุงนั้นก็เป็นคนของปุยฝ้ายอุ้ยเอาเพิ่อ่ะก็มเข้ามาอีกเหรอไม่รู้เอาเพิ่มเข้ามาอีกเหรอ เพิ่มเติเพิ่มมมาอีกเพราะว่าคุณลุงคุณไม่คุณลุงถ้าจแปลกอห์นสมคุณลุงไม่น่าเป็นคนจรจัดแถวนั้นเพอเสื้อดูใหม่ไม่ใช่มันมากไม่ใช่จรจัอันนั้นดหมาเขาคนเก็บป่ะของเก่าขายอ่ะจรจัดใช้กับหมากันแล้วเรียกว่าเป็นคนเก็บของเก่าพอกันอ๋อเหรอไม่แต่เก็บของเก่าก็ไม่ make sense เพราะว่าถ้าเกิดจะบอกอะไรใดอ่ะหรือว่าอ๋อผมเป็นรปภประจำที่นี่แหละก็เหมือนกับแบบนึกออกไหมตึกร้างจริงแต่ก็ยังมีคนเฝ้าอย่างเงี้ย มันดูบุก make รุกไป sense หน่อมากกว่าที่ยนะนี่อืมเออไอ้นี่มันดูแบบมาเก็บขอแล้วเสื้องลุงอ่ะยังใหม่เสื้อก็อยู่เลยเสื้อเราเสื้อรปภแค่มีด้วยนะเสื้อรอยขาดลุงอ่ะ เอาจริงๆอืถ้าฉันมนึกว่าแบรนด์เนมนะที่พีชอบใส่อ่ะมีรอยขาด บาเลนชาดาอะไรเนี่ยเงี้ยแต่เพราะว่าเสื้อมันดูใหม่มากอ่ะเสื้อมันไม่ได้รู้ไหมมีรอยเลฉันเลยอะเดาไงฉันเลยเดาว่านางอ่ะถูกจ้างมา อืมก็ไม่ลุงรู้ ว่าลุงขอตีตกทฤษฎีจุกลุงว่าแค่เอามาใส่แค่นี้แหละ เพื่อให้เชื่อมโยงเชอรีนไงแค่อยากเอาจะเล่ามาเชื่อมโยเชอรีนงเชอรีนแค่นี้แหเอละอเซรีนเพราะฉะนั้นคือเอ้ยผิดค่ะเออแต่พูดคือพอเราไม่พูดถึงเชอรีนวันนี้น้องจูนเล่นเลิศเนาะอุ้ยชอบมากตอนที่กลัวแล้วลูกปากฉันเลิศสั่นนะคุยโทรศัพท์ปากสั่นนะเฮ้ยฉันน่ะมั่นใจมากว่ายายแชมป์อ่ะล่อซื้อเชอรีนหรือว่ามันเป็นแดอย่างที่จุกพูดอืม
มันเป็นแด อี ง ซีน ต้อง ที่อัด ขาย เสียง เพื่อน ลุงว่าอาจจะเป็นแด ต้อง แบบ ขาย ที่ เพื่อน ถูกคิดหรือเป แล้ว ล่า ต่อไปน่าจะกำจัด แช ลู ม ก ป์ ฉัน ใช่ ไม่ฉัน ไม่ ว่าแชมป์โดนก่อน ต้องแชมป์โดนก่อน ฉันว่าแชมป์โดนก่อน ไม่หรอกซุงซิงไม่น่าจะทำแชมป์ลง อุ้ย เห็นด้ ตัว วย ละ ลุ ค ง รลุงตัวละคร โอเคโอเค อยากค่ะลุง ไม่รู้ ส แห ม ละ มุติฐานเจกยังข้ามโลกอยู่นะลุงอย่าลืม ไม่รู้แหละ ลูกฉันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนดีเดย์เท่าไหร่แต่ว่าแสดงดีมาก แต่วันนี้ ถูก แต่วันนี้ชี้ก็เล่นดีนะ มันมีความที่เป็นคุณหนูที่เป็นแบบ คุณหนูเอาแต่ใจ เอา เป็นความเป็นคุณหนูมีความเป็นแบบว่าฉันไม่กลัวเพราะพ่อฉันใหญ่อ่ะ อารแกนแล้ว มัน คื คือ อหนูอิ เล่ ท น ธิพ ฉาก ล นั้นน่ะ มันน่าเตะชามข้าวให้คว้ามองจริง คือ เออ ความเหย่อของหน้าความที่แสดงออกมาแบบนั้นนะคือแบบ มันเข้าถึงมันเข้าถึงความเป็นลูกคุณหนูลูกที่แบบพ่อมี หนู อำ เป็นอ นา ย่าง จ นั้น อะ ใช่ไหมลูก หนูถึ แล้ ง ว ทำได้ขนาดเนี้ยหนูเป็นอย่างนั้นใช่ไหม แล้วมันดูเป็นเด็กนิสัยไม่ดีมากๆอ่ะ คือ เปรตค่ะเขาเรียกว่าเปรต คือมันไม่ได้เปรตแบบหยาบอ่ะเนาะ มันเปรตแบบเปรตอีกอย่าง กวน หนึ่ง มัน ต้ ไม่ได้ น่ะ มันไม่ได้เปรตแบบใหญ่อ่ะแบบเล่นใหญ่ว่ากูเปรตอ่ะว่ากูพ่อกูใหญ่อ่ะมันไม่ได้แบบว่าเอาพ่อมาอำนาจมา power โชว์ power พ่อ แต่คือความแสดงสีหน้าการมองการอะไรอย่างเงี้ยแบบ แค่ให้รู้ว่ามึงเอากูไม่ลงหรอก คือมันดูแบบเนี่ยแหละคือเป็นลูกคุณหนูที่แบบว่าเอาแต่ใจ อันนี้ต้องชม แต่ นะ ไม่ ชมนะ เพราะว่าโดยปกติแล้วว่าพฤติกรรมพวกนี้มันไม่ง่ายนะ เออ ถูก แต่ ป่ะ ซีนที่เดินไปโรงพยาบาลแล้วใส่แว่นสีชานั้นหล่อจังเลยอะชี้ใส่แว่นแล้วหล่อทุกแบบเลยนะ ไหนลุงลองใส่บ้างสิ ไม่เอาเดี๋ยวพูดออกอากาศไม่ได้ เดี๋ยวจะโดนดราม่า อย่าใส่ แม่ เล เสีย ย ดายเรื่องนี้คือน้องเล่นดีทุกคน ทุกคน น้อง เลย เล่น อะ ดีหม อั ด กรี พี่พ อั ร้อก ม รี เห็นปะ โอ้โหพี่พร้อมยังลด โอมไอ้ที่นั่งอยู่บนเตียงโรงพยาบาลน่ะที่นั่งกอดหมอ แล้ว นอนหนาว แล้วหน่อย ในอ อ่ะ ยู่ตรงนั้นน่ะแล้วภาพในหัวคือ เพลงอะไรคะลุง แล้วก็คิดถึงว่าเพื่อนคนนั้นคนนี้ที่เริ่มตุยไปทีละคนเห็นปะคือเนี่ยอย่างที่ป้าบอกอ่ะมันต้องกลัวอยู่แล้ว เพราะว่าเพื่อนในกลุ่มอ่ะมันก็ค่อยๆไปทีละคนทีละคนแล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวเราอ่ะ ในความรู้สึกอ่ะ หรือว่าแสดง อีกแล้วเหรอ อืม ไม่ยอมให้เจจบใช่ไหม ใช่ วันนี้คนที่แสดงดีมากคือ จุงปอกแอปเปิลไม่เป็น แสดงได้เหมือนคนปอกแอปเปิลไม่เป็นจริง ไม่เคยปอก ถ้าเป็นเรา แน่ๆ เราจะหั่นโชว์ลงไปเฉยๆแต่อันนี้เหมือนปอกระบายอารมณ์อ่ะอย่างเงี้ย ก็คือให้เจกินที่เฉือนออกมาเฉย ก็คือเพราะว่าไอตัวลูกที่อันเนี้ยกินไม่ได้แล้ว เพราะว่า ๆเหลือ ดำ แต่แกนแล้ว เออ ก็คือต้องไปแงะออกจากเปลือก กินแต่เปลือก ที่หั่นมานั่นแหละอันนี้ เจ ไม่เรีย ก็ ก เล ว่าย การ ไล่ ป ก อ ลั ก บไป ลูก จริงๆอ่ะเจไม่ได้แบบว่าเป็นห่วงอะไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวกูไม่ได้แดก อืม อันนี้ไม่เรียกว่าการปอกแอปเปิลเขาเรียกว่าการลิดใช่ไหมลุง เล่นดีจริง พร้อมก็เล่นดี ดี มากเลยจริงๆ เล่ นะ นดี ไอซีนนั้นน่ะอีซีน เล่น ที่แบบกลัวเรารู้เลยเนาะว่าคนมันแบบกลัวตายอ่ะ โดนบี้ขนาดนั้นค่ะ เจ็บ ๆอื ค่ะ ม เอาจริง ๆ นะลุงว่ามันตายตั้งแต่โดนบี้ไข่แล้วนะ มันบี้แบบว่า โอ้ยบี้แบบ โอ้โห แล้วดูพื้นรองเท้าก่อน จริงรองเท้าคอมแบทขนาดนั้น โอ้ ไม่เหลือแล้วอ่ะ ต่อให้ไม่ตายก็เถอะก็คือไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลือให้ใช้งานแล้วอ่ะ คือฉากนั้นนะต่อให้ใส่กระจับก็เสียวค่ะ เล่นใครละคนเล่น มันทำมันแล้วคือเสียวแทนน่ะ เออ ไม่ใช่เสียวแบบเสียวอย่างนั้นนะหมายถึงเสียวแบบ มันโด คื น อไม่ จริ ไหว ง แล้ อ่ะ ว หวาดเสียวหวาดเสียวไม่ใช่ที่เซล คือใส่กระจับหรือใส่กางเกงเซฟตี้มันก็แบบเชี่ยมหยาบพลาด ไม่ หยา ได้ บแบบ คือถ้ามันปอกลงไปทีหนึ่งคือกูก็ไม่เหลือนะ คือถ้าทิ้งน้ำหนักเอาจริง ๆ คือต่อให้ใส่กระจับอะแต่ถ้าคนเหยียบทิ้งน้ำหนักก็คือโป๊ะค่ะ ถูกค่ะ กู๊ดบายค่ะ พูดไวเวิลด์เลยอ่ะ ดีจริงๆถ้าพูดถึงนักแสดงนะวันนี้คือจุงกับดังก็เล่นได้ ครบเครื่ ดี อง เหมือนเดิม ดี ห เล มาย ย ถึงว่าดีจากช่วง EP แรกๆอย่างที่เราเคยบอกตั้งแต่ EP แล้วเนาะ ใช่ ว่าทั้ง ดี จุง ขึ้น ทั้งน้อง เรื่อยๆ ดัง เนาะ เล่นดีขึ้น เออ เรื่อย
ดีขึ้นเฮ้ยพอ น้องเล่นดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เนื้อเรื่องเล่าได้สนุกขึ้นเนื้อเรื่อยเนื้อเรื่องใช่ มันดีขึ้นเรื่อยๆอย่างที่บอกไดนามิกมันดีขึ้นเรื่อยๆแต่เอมันดันอ มาพลาดแบบ อย่างที่เราเรื่พูดองไม่เป็นเรื่นิองอ่ะ ดๆหน่อยมัเอนมาพลาอ ดในซีนแบบว่าเสียดายซีนที่อุตส่าห์ปั้นซีนมาซะสวยเลย อืม ๆเนาะก็อ่ะแล้วเพื่อนๆมีทฤษฎีอย่างไรอืม กาให้คนไหน ใช่ อืม เลือกพักลุงหรือว่า พักลุงไม่ได้ไม่เอา ๆต้องพัก เลือก ลูกควรไปพักก่อนค่ะ เลือกเลือกทฤษฎีลุง หรือทฤษฎีป้า หรือทฤษฎีเจกหรือทฤษฎีจุก แต่กานะคะ อย่าเขียนตัวเลขนะคะ อย่าให้ล้นกรอบ อย่าให้ล้นกรอบนะทางกา เออ ไม่งั้นโดนนับใหม่นะเอา พักค่ะงั้นเราไปเลยดีกว่า พว ค่ะ กเราควรพักค่ะ ถูกค่ะ หนูจะโดนอีกหน่อยจะโดนอุ้มแล้วค่ะหนู เดี๋ยวเราจะโดนได้อะไรนะ ได้จดหมายแทนกูดออแดเดี๋ยวจะมาหาเราแทน โอเคทุกคนก็ไว้ประมาณนี้กันนะครับใน EP นี้แล้วกลับมาดูด้วยกันเนาะใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้เราสี่คนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครัสวัสดี บ ครั สวัสดีครับ บ มา บาย